สวัสดีค่ะ เราจะฝึกอ่านภาษาไทย เราจะอ่านเรื่องของเหมียวเหมียว เรื่องที่1ฉันเป็นใคร เราจะอ่านทั้งหมด3 รอบ รอบที่1ฟัง รอบที่2อ่านตาม รอบที่3อ่านพร้อมกัน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย รอบที่ฟัง ฉันเป็นใคร ฉันชื่อเหมียวเหมียว ฉันอายุ4 ปี ฉันเป็นแมว ฉันชอบกินปลา ฉันชอบนอน ฉันไม่ชอบน้ำ รอบที่2ฟังแล้วก็อ่านตามนะคะ ฉันชื่อเหมียวเหมียว ฉันอายุ4 ปี ฉันเป็นแมว ฉันชอบกินปลา ฉันชอบนอน ฉันไม่ชอบน้ำ รอบที่3เราอ่านพร้อมกัน ฉันเป็นใคร ฉันชื่อเหมียวเหมียว ฉันอายุ4 ปี ฉันเป็นแมว ฉันชอบกินปลา ฉันชอบนอน ฉันไม่ชอบน้ำ ฉันชื่อ ฉันอายุปี ฉันชอบ ฉันไม่ชอบ แมว ปลา ชอบ นอน น้ำเมียวเมียว